ตัวแค่นี้เบี้ยนะนั่นว่าไอ้นั่นที่ไปรู้เตี้ยนั่นก็ก้มลงอย่างเงี้ยนะงานอยู่เดียวก่อไปบ้านหักเอาแรกกระดังเล็กรู้สึกว่าเดินกลับยากกว่าเดิน